เอาอะไรอะไรเหรอนี่ก็ถ่ายอยู่ถ่ายวิดีโอก็นี่ไงเอาเหรอไม่เป็นไรเลยอ่ะทางนี้หรอเดี๋ยวอย่าเดินลักษณะเนี้ยดูดน้ำเลยอ่ะตอนนี้แล้วหนูดูน้ำก่อนเพื่อนแม่ดูเลยอ่ะโอ้ละอองน้ำปลิวกระจายมาถึงตรงนี้เลยน้ำแรงอ่ะใช่ลูกสวยมากเลยอ่ะน้ำธรรมชาติใช่ครับน้ำมาจากภูเขาน้ำตกวชิระทานน้ำตกวชิระทานโอ้ยเป็นด้วยเย็นน้ำตกวชิระทานค่ะลงจากเขาดอยอินทนนท์ลงมานะคะวันนี้เขาไม่สว่างพอต้องสวมร่วงหัวหน้าภาษาไทยลูกต้องสวมเป็นว่าหัวหน้าเข้าเดินเข้าเดินสลิปเปอร์ลี่สไลด์เปอร์ลี่ลื่นทางลื่นรูทเดี๋ยวรอดูก่อนตรงนี้มันไม่เป็นอ่ะตอนเช้าผมว่าหาอยู่ไหมแล้วน่ากลัวนี่แต่นี่อยากจะกระโดดก็เอาไม่อยู่ก็เอาไม่อยู่รถไปไม่ได้อันตรายตรงนั้นไม่ได้ไม่ลงไปเดี๋ยวเราเข้ามานั่น